ฝึกอ่านออกเสียงภาษาตุรกีคำสั้นๆ2 พยางค์สำหรับผู้เริ่มต้นเพื่อฝึกลิ้นของเราให้คุ้นเคยกับภาษาตุรกีนะคะจะเป็นคำสั้นๆออกเสียงง่ายๆอาราบาอาราบารถโอคูลโอคูลโรงเรียนคัพเพคัพเพประตูมาซามาซาโต๊ะอันเนอันเนแม่บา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 พ่อฮาวาฮาวาอากาศฝึกอีกรอบด้วยกันนะอาราบาโอคูลคัพเพมาซาอันเนบาบาฮาวา